น้ำตกสวยๆนะครับดูกันครับโอ้ยมือสั่นนิดหน่อยครับไม่ได้กินข้าวป้าฟินครับฟินครับธรรมชาติจริงๆครับธรรมชาติจริงป้าข้างล่างนี่เหนือความบรรยาย